ตอนนี้เรามาจอดเรือที่ทะเลแหวกนะครับใกล้ๆเกาะโพด้าอยู่ทะเลแหวกนะฮะขับรถจากท่าเรือมาครึ่งชั่วโมงอยู่ทะเลแหวกนะครับหมู่เกาะโพด้ากระบี่เวลานี้10 โมงพอดีนะฮะสวยงามมากเลยครับผมผู้คนก็มาเที่ยวเยอะส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยทั้งนั้นฮะต่างชาติยังไม่มีนะฮะทะเลแหวกหมู่เกาะโพด้านะฮะสวยงามนะครับผมถ่ายไว้สำหรับคนที่ไม่ได้มาให้ดูนะฮะว่าทะเลกระบี่สวยงามขนาดไหนนะฮะสีครามเลยนะฮะสวยงามจริงๆเลยนี่นะฮะเขาตรงนี้เป็นเรียกว่าทะเลแหวกเวลาน้ำลงตรงนี้จะขึ้นเป็นหาดทรายเลยนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นก็เดินข้ามไปฝั่งนู้นได้นะฮะเดินข้ามไปเกาะฝั่งนู้นได้ในนี้เรียกว่าทะเลแหวกนะครับสวยงามมากครับนั่งเรือจากฝั่งมาคนละ300นะฮะคนละ300สวยงามไหมครับผมโอเคจบทริปแค่นี้นะครับ